ครับถึงหน้าที่ของนักแสดงหลักแล้วครับระวังร้อนนะลูกระวังร้อนนะจิ้มนิดนึงอันนี้คือเกี๊ยวหมูนะครับเกี๊ยวหมูลองดูร้อนไหมไม่ร้อนแล้วหรออร่อยไหมอร่อยนะครับโอเคอันนี้จะเป็นเกี๊ยวหมูมินินะครับโอ้โหกินใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวให้น้องโดนกินเกี๊ยวหมูต่อนะครับฝากรบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้น้องได้โดนในการทำคลิปต่อไปนะครับนักแสดงหลักเขาหิวแล้วครับกินเกี๊ยวกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย